ต่อไปนะครับบทที่ 5 ก็จะเป็นเรื่องการประยุกต์ใช้ IoT นะครับในโรงงานนะครับการประยุกต์ใช้ IoT ในโรงงานหรือว่า Smart Manufacturing นะครับก็มันจะเป็นเรื่องของการที่จะใช้ IoT เนี่ยในการวัดคุมทุกสิ่งทุกอย่างพอมันมีเรื่องการวัดคุมเนี่ยเราจะนึกถึงเรื่องอะไรครับต้องมีเรื่องเซ็นเซอร์พอคราวนี้เป็นเรื่องในระดับโรงงานเนี่ยมันจะมีความแม่นยำพลาดไม่ได้แม้แต่1 วินาทีนะครับเพราะว่าสมมติถ้ามันพลาดมันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะเกิดความเสียหายรุนแรงเลยในการผลิตนะครับอย่างเช่นถ้าเราให้ความร้อนของปลาแห้งให้ความร้อนมากเกินไปมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดเซ็นเซอร์มันเพี้ยนปลาแห้งก็จะไหม้ครับถ้าเกิดมันอบนานไปเพราะว่าเซ็นเซอร์มันเพี้ยนต่อไปมันก็จะเป็นเรื่องการแสดงของ output ของ supplier ที่เหลือในโรงงานอย่างเช่นตอนนี้มันมีน้ำยาในการผลิตเนี่ยมันเหลือเท่าไหร่ถ้าเกิดน้ำยาเหลือน้อยกว่าที่ใช้เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดต้องเสียเวลาโทรไปสั่งอีกถามว่าต้องใช้คนมาคอยนับคอยอะไรอย่างนี้ไหวไหมก็นับไม่ไหวครับเพราะมันมีจำนวนเป็นล้านเลยแล้วก็มันจะเป็นเรื่องการผลิตของเครื่องจักรเนี่ยให้มันสื่อสารกันได้เองนะครับอย่างเช่นถ้าเครื่องจักรเนี่ยมาทำการผลิตสินค้า A ใกล้จะเสร็จแล้วเครื่องจักรก็จะต้องเตรียมส่งสัญญาณให้อีกเครื่องจักรหนึ่งเนี่ยเตรียมผลิตสินค้า B เพราะมันอาจจะต้องผลิตในเวลาใกล้ๆกันแล้วจับมารวมกันนะครับแล้วมันก็จะมีประโยชน์จากข้อมูลอะไรข้อมูลของเครื่องจักรอย่างเช่นตอนนี้เครื่องจักรมันเริ่มที่จะมอเตอร์เริ่มหมุนไม่แรงละมันก็จะรายงานว่าตอนนี้มอเตอร์มันเริ่มล้าละต้องรีบทำเลยคืออะไร1ก็คืออาจจะต้องเตรียมโทรหาช่าง2อาจจะเตรียมหาเครื่องมาสแปร์ให้ทำงานแทนเครื่องจักรที่มอเตอร์เริ่มล้าแล้วเนี่ยนะครับต่อไปอันเนี้ยมันพูดถึงเรื่อง Industrial Internet of Things ตอนนี้เป็นคำเต็มเลยก็ส่วนคำย่อนะครับก็คือ IIoT นะครับก็เพิ่มจาก IoT ก็คือคำว่า Industrial นั่นเองนะฮะเขาจะทำการเชื่อมโยงทุกอย่างในโรงงาน Shop floor นั่นเอง Shop floor ก็คือเนี่ยในโรงงานอย่างเช่นโรงงานผลิตรองเท้า Shop floor เขาคือส่วนที่ผลิตตัวผ้าใบส่วนที่เย็บอะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็เขาจะมี Top floor ก็คือส่วนของสำนักงานอย่างเช่นส่วนของทำระบบบัญชีธุรการอะไรอย่างนี้หรือว่าส่วนจัดซื้อส่วนของการจัดพัสดุอะไรอย่างนี้นะฮะเขาก็จะทำการที่จะโคกันเพื่ออะไรเพื่อที่จะสมมติของมันใกล้จะหมดเครื่องจักรเนี่ยมันต้องรายงานมาที่ส่วนของ Top floor แล้วว่ามันเริ่มใกล้หมดแล้วคุณเตรียมตัวซื้อได้เลยหรือว่ามันเป็นระบบแบบต่างประเทศทันสมัยมากๆนะครับเขาเหมือนอาจจะเป็นการตัดเงินในตอนนี้ประเทศไทยเรามีพร้อมเพย์ใช่ไหมระบบมันอาจจะฉลาดมากตัดเงินพร้อมเพย์เสร็จแล้วก็ระบุส่งที่อยู่อะไรเงี้มาที่โรงงานอัตโนมัติเลยไม่ต้องให้คนมาคอยอันนี้ครับโทรไปสั่งเสมอในภาพนี้ครับเขาก็จะเล่าเรื่อง Industrial 1.0 จนถึง 4.0 นะครับในส่วนแรกก็คือเป็นส่วนของการผลิตแบบการที่เขาใช้ Steam แล้วก็ Water นะครับความหมายก็คือเขาใช้พวกไอ้น้ำเนี่ยในการผลิตก็คือยุคเก่าๆเลยที่ผมเคยเห็นยุคเก่าอันนี้มันจะเป็นประมาณว่าเป็นกังหันน้ำแล้วน้ำค่อยๆไหลผ่านกังหันเนี่ยเขาก็จะทำการบดรู้สึกจะเป็นเมล็ดนะฮะเมล็ดมีวิธีการบดได้หลายอย่างเช่นใช้วัวใช้ควายมาเทียมแล้วก็หมุนบดหมุนแอกเนี่ยเป็นวงกลมมันก็จะค่อยๆบดเมล็ดพืชเมล็ดข้าวนั่นก็คือเป็นยุคของ
Industrial 1.0 นะครับเป็นยุคแรกๆเลยต่อไปยุคที่2ก็เขาจะมีเห็นไหมครับจะมีคนอยู่คนหนึ่งเขาจะคอยทำการผลิตก็คือใช้คนเนี่ยเป็นแรงงานแล้วก็ใช้เครื่องจักรด้วยนะครับแล้วก็เขาใช้อะไรในการเป็นพลังงานเขาจะใช้พวกไฟฟ้านะครับในการที่จะผลิตอะไรสักอย่างหนึ่งต่อมาเป็นยุค Industrial 3.0 นะครับเขาก็จะใช้คราวนี้ก็จะใช้อิเล็กทรอนิกส์กับ IT แล้วก็คือพูดง่ายๆเป็นกึ่งออโตเมชันแล้วนะฮะจริงๆก็ไม่เรียกว่ากึ่งนะออโตเมชันเต็มรูปก็ว่าได้นะครับต่อมาในยุคที่4ยุคที่4นั่นคือเขาเริ่มใช้ Internet of Things แล้วก็มี Cloud Technology แล้วก็มี Big Data สังเกตดูว่ามันจะมีรูปสัญญาณตัวไร้สายหมดเลยแต่จริงๆในระบบจริงๆเนี่ยที่ปัจจุบันผมไม่เป็นคอนซัลท์อยู่ตามโรงงานเนี่ยก็คือเขาก็ยังไม่ได้ไร้สายอย่างนี้เต็มที่เพราะว่าพอไร้สายเนี่ยมันจะเป็นไงครับบางทีข้อมูลก็ loss นะเพราะว่าการไร้สายมันยังสามารถที่จะผิดพลาดได้นะครับเขาก็เลยใช้พวกเป็นแบบมีสายอย่างเช่นสายแลนหรือว่า RS485 หรือเราเรียกว่า Modbus นั่นเองนะฮะในโรงงานเนี่ยก็คือนิยมอย่างนี้กันอยู่ก็ยังไม่ไร้สายเต็มที่เหมือนในภาพนี้นะครับเดี๋ยวไม่ใช่ว่าคิดว่าเราเข้าไปในโรงงานเสร็จไร้สายหมดเลยแบบในภาพนี้มันยังไม่ใช่นะครับในภาพนี้เขาก็จะเป็นภาพว่าเนี่ย Industrial 4.0 มันประกอบอะไรได้ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับอันแรกก็จะมีพวกโรบอทมีพวกระบบการคอนโทรลนะครับ HMI มันก็ย่อมาจากตัวเรื่องการ Human Monitoring Interface นะครับก็คือหน้าจอเนี่ยแหละลักษณะสมัยก่อนก็คือกดปุ่มเอาแต่พอเป็น HMI รุ่นใหม่ๆก็จะเป็นทัชสกรีนเอานะครับในหน้าจอ HMI เนี่ยก็จะมีเกจมอนิเตอร์โชว์ให้ดูว่าตอนนี้ความร้อนของเครื่องจักรอันนี้มันเท่านี้ค่าลูกสูบมันก็จะประมาณเท่านี้นะครับถ้าดูในภาพข้างๆนี้เราก็จะเห็นว่า Industrial 4.0 เนี่ยมันมีอะไรบ้างมันคือการรวมทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยในส่วนของเรื่องการผลิตเนี่ยให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดจากภาพเราจะเห็นไหมครับว่ามันจะมีหุ่นยนต์มีระบบคลาวด์มีระบบกลไกนะครับแต่มีกาแฟเนี่ยไม่รู้มันเกี่ยวตรงไหนแต่สังเกตดูระบบโรงงานเนี่ยมันจะมีสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือเป็นลูกกุญแจนั่นคือการปกป้องรักษาความลับนะครับสังเกตดูในแต่ละโรงงานเนี่ยกว่าเราจะเข้าไปขอเยี่ยมชมเขาได้เนี่ยค่อนข้างลำบากเพราะมันเป็นความลับถ้าเกิดคู่แข่งมารู้ความลับว่าเนี่ยในการผลิตถั่วเหลืองอันนี้มันใช้ซอสประมาณนี้ถ้าคู่แข่งรู้ปุ๊บเป็นไงครับคู่แข่งก็ไปผลิตแข่งแล้วก็ชนะเลยนะครับซึ่งทำให้แต่ละโรงงานเนี่ยเขาไม่อยากให้ข้อมูลเนี่ยรั่วไหลนะครับในภาพนี้นะครับก็จะพูดถึงเรื่องตัว PLC หรือชื่อเต็มเขาเรียกว่า Programmable Logic Control นะครับในตัวของ PLC เนี่ยเขาออกแบบไว้ให้เป็นภาษาแบบ Logic ก็คือเมื่อเกิดเงื่อนไขนี้ให้มันทำงานตามเงื่อนไขนี้นะครับอย่างในภาพก็คือกดสวิตช์เข้าไปแล้วมันก็จะเขียนโปรแกรมเข้าไปใน PLC เนี่ยแล้วก็มันก็จะเกิดเงื่อนไขอย่างเช่นให้มอเตอร์ทำการสตาร์ทให้รับค่าแสงอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งพวกPLC ถามว่าราคามันแพงกว่าไมโครคอนโทรลเลอร์มากไหมข้างในของ PLC เนี่ยคือไมโครคอนโทรลเลอร์แต่ว่าเขาถูกสร้างให้เป็นลักษณะของเรียกว่าหลักการทำงานของ7 คูณ 24 7ก็คือ7วัน24คือ24ชั่วโมงพูดง่ายๆพวก PLC พวกนี้ก็ต้องทำงานอย่างน้อย2 ปีอาจจะได้พักทีนึงเราอาจจะคิดขำๆว่าในโรงงานเนี่ยเดี๋ยวไฟก็ดับแล้วพวก PLC จะได้พักซึ่ง
โรงงานส่วนมากที่มีมาตรฐานจะไม่ยอมให้อุปกรณ์พวกนี้ขาดไฟดับนะครับเพราะบางทีมันจะต้องมานั่งตั้งค่ากันใหม่มากมายถ้าเกิดมันดับไฟแต่ละทีแต่แน่นอนพวกอุปกรณ์พวกนี้มันจะต้องมีการที่จะ maintenance ของมันนะครับซึ่งในส่วนนั้นเนี่ยทางตรงนี้ขอตัดนะครับพูดพอ maintenance ช่วยตัดเลยโอเคครับเปลี่ยนหน้าใหม่ต่อไปครับเราจะเรียกเขาว่าระบบ SCADA นะครับชื่อเต็มเขาคือ Supervisory Control and Data Acquisition นะครับเขาคือเกี่ยวกับเรื่องการแสดงผลนั่นเองหลายคนบอกว่า SCADA เนี่ยคือ IoT มันก็ยังไม่ใช่นะครับ SCADA เป็นระบบที่ทำการตรวจสอบข้อมูลนะครับแล้วก็ทำการควบคุมอุปกรณ์นะครับในโรงงานพูดง่ายเปรียบเหมือนกับมันสมองที่คอยควบคุมส่วนของ PLC ตะกี้นี้นะครับต่อไปในส่วนนี้จะเป็นสามเหลี่ยมนะครับผมจะเล่าเรื่องในส่วนของแมชชีนไปแล้วก็อย่างเช่นเป็นพวกเครื่องจักรว่ามันมีเครื่องตอกเครื่องพ่นเครื่องบีบอะไรอย่างนี้นะครับเขาก็คือเครื่องจักรมันจะถูกควบคุมโดยตัว PLC ที่เราเห็นภาพตะกี้เนี้ยมันลักษณะเหมือนอะไรมันเหมือนตัวไมโครคอนโทรลเลอร์แล้วมันก็จะมีระบบ SCADA ที่ทำงานควบคู่ไปกับ PLC คอยแสดงผลอะไรอย่างนี้นี่เองในส่วนนี้ก็จะขึ้นไปเลเยอร์ชั้นบนก็คือ MES นะครับ MES เนี่ยเมื่อก่อนถ้าเป็นสมัยก่อนเข้าใจว่าเขาคือระบบของ MRP ก็คือระบบการวางแผนในโรงงานแต่ MES ชื่อเต็มของเขาก็คือ Manufacturing Execution System นะครับเขาก็ทำการที่จะคอยประมวลผล information เนี่ยให้กับ PLC SCADA สุดท้ายเขาจะส่งค่าไปที่ ERP หลายๆคนก็คงเคยได้ยินบ่อยๆนะครับชื่อเต็มของเขาก็คือ Enterprise Resource Planning ก็คือเอาไว้ให้ผู้บริหารเนี่ยสามารถที่จะวางแผนอย่างเช่นปีนี้เหล็กราคาแพงแต่ว่าเราจำเป็นต้องใช้แล้วมีวิธีอะไรไหมที่เราจะซื้อเหล็กได้ในราคาไม่แพงมากแล้วมันเหมาะสมอย่างเช่นเขาเก็บข้อมูลหลักของราคาเหล็กเดี๋ยวต้องเหล็กนี่ช่วยออกเลยครับเปลี่ยนหน้าใหม่ครับในภาพนี้ครับก็คือเป็นหุ่นยนต์อัตโนมัติเนี่ยมันก็จะมีหลายส่วนเลยอย่างเช่นส่วนของการเป็นแขนโรบอทอาร์มนั่นเองเขาจะทำการยกสินค้าที่อยู่ในสายพานเนี่ยมาไว้ที่หุ่นยนต์ขนส่งนะครับหุ่นยนต์ขนส่งจะทำการขนส่งไปจุดที่เคลื่อนย้ายแล้วก็ให้แขนก้นหุ่นยนต์เนี่ยดึงสินค้าเนี่ยขึ้นไปไว้บนสายพานพูดง่ายเหมือนกับคนเลยครับเพียงแต่ว่าเขาเขียนโปรแกรมเนี่ยให้หุ่นยนต์เนี่ยทำงานแทนคนถามว่าโรงงานยุคใหม่ๆของไทยมีกันเยอะไหมพวกหุ่นยนต์ถ้าเป็นโรงงานพวกรถยนต์เนี่ยคิดว่าเผลอๆอาจจะเขาพยายามให้ลดคนให้มากที่สุดนะครับในส่วนของการผลิตถ้ามันมีคนเนี่ยก็คืออาจจะมีการที่จะผิดพลาดหรือว่าคนอาจจะขาดแคลนเลยนะครับในอนาคตเขาถึงพยายามที่จะให้ใช้โรบอทเนี่ยแทนนะครับในภาพนี้ก็คือเขาใช้พวกกล้องในการที่จะดูแทนคนก็อยู่ในการที่จะให้เนี่ยแขนหุ่นยนต์บวกกับกล้องกลายเป็นว่าหุ่นยนต์เนี่ยทำการอะไรครับทำการเรียนรู้ใน AI เนี่ยหรือว่า Artificial Intelligence เนี่ยก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้ว่าในภาพสิ่งนี้คืออะไรแล้วให้มันทำตามเงื่อนไขนะครับซึ่งเราจะต้องใส่สูตรใส่คณิตศาสตร์ลงในตัวซอฟต์แวร์ของ AI นั่นเองครับผมในภาพนี้
ในภาพนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของ Industrial 4.0 บอกว่าเขาพยายามรวมเรื่องของอินเทอร์เน็ตเนี่ยกับตัวของโรงงานหรือ Factory นะครับเพราะเมื่อไหร่ที่ระบบมันเชื่อมโยงกันได้หมดมันจะทำให้อะไรครับมันจะทำให้ส่วนของการผลิตเนี่ยสอดคล้องกันแล้วก็ได้ข้อมูลนะครับซึ่งส่วนนี้เจ้าของโรงงานสามารถที่จะไปวางแผนในการผลิตเนี่ยว่าจะเพิ่มหรือลดการผลิตดีนะครับให้เหมาะสมสรุปเลยนะครับในส่วนของ Industrial Internet of Things เนี่ยมันคือการเชื่อมโยงทุกสิ่งทุกอย่างนะครับไม่ว่าภายใน Shop Floor แล้วก็ Top Floor เนี่ยนะครับจนสุดท้ายเขาสามารถที่จะจัดการห่วงโซ่คุณค่านะครับของพันธมิตรและลูกค้าความหมายเขาก็คือบางทีเขาอาจจะมีพันธมิตรที่คอยส่งสินค้าเขาอย่างเช่นโรงงานผลิตรถยนต์เขามีพันธมิตรในส่วนของสั่งยางรถยนต์เขาสามารถที่จะรู้อัตราการใช้ยางของรถยนต์เนี่ยแล้วเขาสามารถที่จะสั่งได้อย่างเหมาะสมส่วนลูกค้าก็คือลูกค้าที่ซื้อรถยนต์ว่าเนี่ยสมมุติทุกวันเนี้ยเราอยากได้รถสักคันเราจะต้องทำอะไรฮะต้องสั่งจองล่วงหน้าแต่ของจีนล้ำกว่านั้นของจีนรู้สึกเขาจะเป็นตู้แต่เขาไม่ใช่ตู้เขาเป็นเหมือนกับอาคารรถยนต์เลยแล้วเราก็เหมือนกับว่าใช้เงินเนี่ยซื้อเสร็จเราสามารถที่จะรับรถได้ทันทีเลยซึ่งมันทำให้เกิดประสบการณ์ใหม่กับลูกค้าว่าไม่ต้องรออีกแล้วรู้สึกจะเป็นของอาลีบาบามั้งครับต่อไปเป็นเรื่องสรุปอีกอันหนึ่งก็คือในส่วนของ Smart Manufacturing เนี่ยก็คือเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพประสิทธิผลแล้วก็เขาสามารถลดต้นทุนของการผลิตเนี่ยได้ลงนะครับก็ขอจบบทนี้เท่านี้ครับผม